คนเป็นห่วงใครเป็นอะไรเป็นห่วงพี่เอาไม่ได้ห่วงหนูคนเดียวคนอื่นไม่ได้ห่วงเลยก็ทำงานหนักค่ะทำงานหนักไปใช่ค่ะก็แอดมิดไปประมาณ 2-3 คืนนะคะใช่ก็กล่องเสียงอักเสบก็เหมือนกับตอนนั้นคนถ่ายละครปมรักรอยอดีตนะคะแล้วก็ขวัญพูดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอาจารย์เหมือนกับว่าไม่ใช่อาจารย์หมอคือพี่หมอเขาบอกว่าให้แบบเหมือนไม่ให้พักเสียงใช่แล้วก็ตอนนี้เหมือนขวัญอาจจะแบบทำงานเยอะเครียดเยอะไลฟ์บ่อยแล้วใช้เสียงบ่อยมันก็เลยเสียงอักเสบแล้วก็ป่วยเรื่องอื่นๆด้วยค่ะไม่ได้เป็นร้ายแรงหรือไม่จะต้องผ่าตัดอะไรไม่ค่ะคือแค่หมอแค่บอกว่าต้องหยุดทำงานหยุดคิดหยุดพูดหยุดสั่งงานหยุดไม่ได้